เราเคยฟังซ้ำๆมาทบทวนให้กับเรานะครับผม Today I'd like to share with us something that I believe we have heard many times. ก็เป็นหัวข้อที่สำหรับผมเป็นหัวข้อที่กว้างนะครับเกี่ยวกับความเชื่อนะครับ As for me, it's a topic that is very broad. It's about faith. ซึ่งคำว่าความเชื่อมันคืออะไรที่ไม่สามารถจับต้องได้ไม่สามารถมองเห็นได้แต่เราสามารถสัมผัสได้ Faith is something that we cannot touch, something that we cannot see, but it's something that we can feel. ผมเชื่อว่าเวลาที่เราได้ยินหัวข้อความเชื่อเราอีกแล้วเหรอนะครับผม And I believe when we hear about a sermon that is about faith, we think, oh, not again. เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ซ้ำซาก It's like a topic that has always been repeated many times. แต่ว่าเรารู้หรือเปล่าครับว่าความเชื่อคือพื้นฐานของคริสเตียน But do you know that faith is the foundation of our Christian life? ถ้าคนไหนเกิดจากความเชื่อเขากับพระเจ้าจะไม่มีความสัมพันธ์กัน If anyone does not have faith, then that person does not have a relationship with God. เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาไม่ได้มาเทศนาแต่มาทบทวนให้กับเรานะครับผม Today is not like a sermon, but it's more of like a revision for us. ก่อนที่เราจะเข้าไปดูด้วยกันหรือว่าลงลึกด้วยกันให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ Before we dig deeper, let us pray. พัฒนาสัญญาพระเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในวันนี้สำหรับโอกาสที่พระองค์ทรงให้กับเราในการที่จะมานั่งอยู่ที่นี้เพื่อฟังในสิ่งที่จะย้ำเตือนเราให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่และความเชื่อที่เรามีอยู่กับพระองค์หรืออยู่ห่างพระองค์จากพระองค์มากแค่ไหนพระเจ้าทรงเปิดใจเราเพื่อความที่จะรับฟังพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราทุกสิ่งในพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมนคำว่าในหัวข้อของเราครับนี่คือหัวข้อว่าความเชื่อที่แตกต่าง The title is A Different Kind of Faith. ซึ่งบางครั้งเราคิดว่าความเชื่อของเรามันแตกต่างจากคนอื่นไหมแตกต่างจากคนที่รอบตัวเราไหม Do you think your faith or our faith is different from those around us? ทุกคนรอบตัวเรามีความเชื่อไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ใช่คริสเตียนเขาก็มีความเชื่อเหมือนกัน Every one of us, whether they are Christian or non-Christian, they have a certain kind of faith. They believe in something. แต่ความเชื่อของเราที่เรามีเนี่ยต่างจากเขาหรือเปล่า But our faith, our belief, is it any different from others? ต่างจากคริสเตียนคณะอื่นหรือเปล่า Is it different from Christians of other denominations? วันนี้เรามาดูด้วยกัน Let's study it together today. แต่ว่าก่อนที่เรามาดูคำถามนะครับอันนี้บอกว่าสิ่งที่เราเชื่อเหมือนกับสิ่งที่เราคิดไหม Is what we believe the same as what we think? หลายครั้งเราคาดหวังว่าสิ่งที่เราเชื่อมันต้องเป็นสิ่งที่เราคิด Sometimes we think that what we believe has to be same as what we think. หลายคนบอกว่าผมเชื่อพระเจ้าพระเจ้าจะต้องอวยพรผมพระเจ้าจะต้องคุ้มครองผมไปไหนผมจะไม่เกิดอุบัติเหตุ Many times we say, oh, because we believe in God, and because of that, God would bless me, God would protect me. Wherever I go, there will not be any accidents. แต่เราจะออกหน้าปากซอยเกิดอุบัติเหตุ But when you go out on the road, you are met with an accident. แล้วเขาจะบอกว่าอ้าวผมเชื่อพระเจ้าทำไมต้องเกิดเหตุนี้เกิดขึ้นกับผมล่ะ And that person might think, oh, I believe in God. Why does this happen to me? เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อของเราแตกต่างหรือเปล่า So is our faith different? เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยจริงๆนี่มันคืออะไรกันแน่จริงๆมันทำให้เรามีความมั่นใจในตัวเรามากน้อยแค่ไหน Let's look at exactly like what exactly our faith is and how can we be confident about ourselves. ในสมัยพระเยซูหรือว่าก่อนจะถึงสมัยพระเยซูหรือว่าแม้แต่สมัยนี้คนอิสราเอลก็ยังเชื่อว่าถ้าเขาทำตามที่เป็นอย่างของพระเจ้าเขาจะได้ความรอด During Jesus' time, before Jesus' time, and even now, the Israelites they believe that if they follow God's command, they will be saved. และบัญญัตินี้คือบัญญัติที่เขียนโดยโมเสส And these commandments were written by Moses.
เพราะฉะนั้นเนี่ยจนถึงในยุคสมัยนี้ก็ยังเชื่ออย่างนี้อยู่ And up till this very present day, this is still their belief. และทั้งที่เขาไม่เห็นพระเยซูลงมาและเป็นตัวอย่างกับเขาแต่ในความเชื่อของเขาก็ยังปฏิเสธพระองค์และรับความเชื่อของเก่าที่โมเสสได้บันทึกเอาไว้ Even though Jesus has already came down on earth and set as an example for them, but they still believe all that Moses has written, and they still believe in the old tradition. และเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีอัครทูตมาแล้วพยายามที่จะบอกให้กับคนอิสราเอลว่าคนเชื่อเนี่ยจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างที่พระเจ้าต้องการแต่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมรับ And even though God or Jesus' apostles came and told the Jew or the Israelites, this is what faith is, but they still reject it. เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเชื่อในฮีบรูบทที่11ข้อที่1ถึง3นี้ได้บอกว่าไงครับนี้ได้บอกว่าความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นโดยความเชื่อนั่นเองคนสมัยก่อนได้รับการยอมรับจากพระเจ้าด้วยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ปรากฏให้เห็นไม่ปรากฏให้เห็น In Hebrews 11, chapter 1 to 3, it says, Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things that is not seen. For by it the elders obtained a good report. Through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, so that things which were seen were not made of things which do appear. เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยมีอยู่3ประเด็นหลักๆในหัวข้อนี้อยู่3ใจความนี้ก็คือความเชื่อคือความหวังที่เรามองไม่เห็น There are 3 main things that we could learn from these verses. First is faith is us hoping in things that we cannot see. และเป็นความเชื่อที่เราต้องมีความแน่ใจในตัวมัน And faith is something that we have to be confident about. และเป็นความเชื่อที่คนสมัยก่อนเขามั่นใจว่าสิ่งเขาเชื่อพระเจ้าจะเป็นคนที่ดูแล And faith is something that we believe, and in the past they also believe that when they believe or have faith in something, God will take care of that thing for them. และในความเชื่อสมัยก่อนคือความเชื่อที่ในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าได้รับรองเขานะครับและรับรองและในเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระเจ้ารับรองเขาก็เลยมีความหวังอยู่ในพระเจ้า Those who accepted Christ, accepted, received, recognizes. So when they have faith, God accepts their faith and the things that they believe. เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพระเจ้ารับรองเขาถึงมีความมั่นใจในสิ่งที่เขาเชื่ออยู่ And because the faith that they had was accepted by God, so they could have confidence in the things that they believe. เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อที่เกิดจากสิ่งที่เขามองไม่เห็นคือความเชื่อที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่เขามอง So the faith that is from the things that they could not see is greater than faith that they got sent from things that they could see. ในช่วงนี้ผมจะยกตัวอย่างในข้อคัมภีร์มา1ตัวอย่างนะครับ I would like to let us look at one example in the Bible today. ซึ่งเป็นตัวอย่างของจะพูดได้ว่าคือเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งที่มาทำดีสุด It is about the story of a young rich man who came to Jesus. ซึ่งในเรื่องผมเชื่อว่าเราทุกคนอาจจะคุ้นเคยดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ I believe we are all familiar with this story. ซึ่งเศรษฐีหนุ่มคนนี้เนี่ยนะครับพี่บอกว่ายังไงครับเขาเป็นคนยังไง This young rich man, what does the Bible say about him? ซึ่งในนี้ได้อยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่19นะครับ19ข้อที่16เป็นต้นไป This is found in Matthew chapter 19, verse 16 onwards. ในนี้ได้พูดถึงเกี่ยวกับว่าเศรษฐีหนุ่มคนนี้เนี่ยมาหาพระเยซูด้วยความคาดหวัง It talks about a rich young man who came to Jesus filled with hope และเปรียบล้นไปด้วยความเชื่อ and overflowing with his faith, แต่ความเชื่อในการกระท
but faith in words, ไม่ใช่เชื่อจากจิตใจ not faith from his heart. เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเศรษฐีหนุ่มคนนี้มาหาพระเยซูเขาก็มาหาพระองค์แล้วบอกว่าอาจารย์ผู้ประเสริฐข้าพเจ้าจะต้องทำประการใดถึงจะได้ชีวิตนี้มา So this rich young man, he came to Jesus and asked him, Teacher, what good thing must I do to get eternal life? นี่คือความแตกต่างที่พระเยซูพยายามที่จะนำเสนอให้กับชนชาติอิสราเอลในสมัยนั้นพระเยซูพยายามนำเสนอให้เขาเชื่อในสิ่งที่พระเยซูสอนเชื่อในสิ่งที่เขาได้ยินเชื่อจากใจของเขา This is a different kind of faith that Jesus was actually trying to present to the Israelites during that time, a faith that is from the heart. เพราะฉะนั้นพระเยซูก็ได้พูดให้กับคนอิสราเอลว่าสิ่งที่คุณถวายบูชามันไม่ได้มีคุณค่าเท่ากับสิ่งที่คุณเชื่อจากจิตใจ And so Jesus told the Israelites that whatever you give for sacrifice or to sacrifice to God is not as important as faith that is from your heart. เพราะฉะนั้นเนี่ยในสมัยตั้งแต่โมเสสตั้งแต่อาดัมถึงโมเสสถึงสมัยของพระเยซูเขาฆ่าแกะมาถวายพระเยซูฆ่าแกะมาถวายพระเจ้ามาชำระล้างบาปมากมายมหาศาล From the time of Adam to the time of Moses and to the time of Jesus, they had to kill so many lambs in order to sacrifice it to God. แต่เมื่อเขาทำพิธีกรรมเหล่านี้เสร็จเขาก็ไม่ได้เชื่อในพระเจ้า But after all these sacrifices, all these things that they have done, they did not truly believe in God. เขาเชื่อในตัวอักษรว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าให้โมเสสเขียนแต่เขาไม่ได้เชื่อว่าจะต้องทำตามจากใจ They only believe what was written. Oh, that this was what Moses wrote, and we have to follow it. But it's not from their heart. เป็นเหมือนกับกรอบที่พระเจ้าได้ขีดกรอบให้กับเขาแล้วทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะดันตัวเองออกจากกรอบตรงนั้นได้ It's just like a frame that God has drawn for them, and they are inside this frame, and they cannot go out. เหมือนกับมดที่อยู่ในกรอบที่ว่าไม่กล้าที่จะปีนขึ้นจากกรอบตรงนี้ของกรอบ Just like ants that are in a certain place, and they are afraid to go out of it. เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ซูนำเสนอคือเขาจะต้องมองออกไปนอกกรอบ So what Jesus was trying to present to them is that they have to look outside of the frame. เมื่อเขามองออกไปนอกกรอบจะทำให้ความเชื่อเขาเติบโตจากจิตใจไม่ใช่จากการกระทำ Because when they do that, then their faith would grow, not out of words, but out of their sincere heart. และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการให้มนุษย์เป็น And this is what God desires of us. แต่ผู้ชายคนนี้นำเสนอคือเราได้ทำตามที่โมเสสได้เขียนไว้ But what this man suggested was that he said, "Oh, I have followed what Moses has written." นี่คือความเชื่อของผู้ชายคนนี้ This is the faith of this man. และเขาพยายามที่จะมาหาพระเยซูและให้พระเยซูบอกให้ว่าเขาจะต้องทำยังไงต่อ So he came to Jesus and he wanted to ask Jesus, "What shall he do next?" เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้จะทำตามในการที่เขาปฏิบัติไปแล้ว It's as if like this young man, he was met with a dead end. After all that he has been doing, all that he has been following, he met a dead end. ซึ่งถ้าหากว่าเรามองในภาพรวมหรือว่าในภาพลึกเราจะมองเห็นว่าเศรษฐีหนุ่มคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะน่าสงสาร If we look at the bigger picture, we would actually find that this rich young man is actually so pitiful. เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง เพราะว่าคือความเชื่อที่เขามีกับพระเจ้าเป็นแค่ตัวอักษร Because he's stuck in his life, he doesn't know how to move on forward. Because the faith that he has in God is just based on what was written. เพราะฉะนั้นเมื่อเขามาหาพระเยซูพระเยซูก็ได้ไขปริศนาให้กับเขา So when he came to Jesus, Jesus actually revealed the secret to him. ในพระธรรมมัทธิวบทที่19ข้อที่8ถึง20นี้ได้บอกว่าเขาถามพระเยซูเกี่ยวกับบัญญัติเหมือนที่ผมได้พูดไป แล้วเขาได้ถามว่าหลังจากนี้ต้องทำยังไงต่อ แล้วเขาได้ยกข้อบัญญัติที่เขาได้กระทำมาตั้งแต่เด็กมาเพื่อนำเสนอให้พระเยซูได้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับพระเจ้ามากแค่ไหน In Matthew 19, verse 18 to 20, we could see that this rich young man is trying to tell Jesus about the commands that he has been
doing, and he's trying to show or present himself to Jesus how faithful his life has been. เขาพยายามจะบอกพระเยซูบอกว่าเนี่ยเขารักพระเจ้าของเขามากจากสิ่งที่เขาได้กระทำ He's trying to tell Jesus, like, look at the things that I do. I really love you. ถามว่าผิดไหมในสิ่งที่เขาทำมันก็ไม่ได้ผิดนะครับมันเป็นสิ่งที่ถูกด้วยซ้ำแต่มันไม่ได้ออกมาจากจิตใจของเขา But these things that he has been doing, is it wrong? It's not actually wrong, but in fact, it's what he's supposed to do. However, it's not from his heart. มันเป็นผลแต่มันไม่ใช่เป็นต้นนะครับ So it is a result of something. It's not the root. เพราะฉะนั้นเนี่ยพิสูจน์ต้องการเห็นต้นพิสูจน์ต้องการจะเห็นว่าต้นไม้ที่อยู่ในจิตใจเราคือต้นแบบไหนแล้วผลออกมาอย่างไงแต่คนนี้เอาผลให้พิสูจน์ได้บอกว่านี่คือผลของเขา Jesus wants to look at the whole tree, from the root to the fruit, not just the fruit. เพราะฉะนั้นสิ่งที่พิสูจน์นำเสนอกับเขาคือให้เขาเนี่ยมาเริ่มปลูกเมล็ดใหม่เพื่อจะได้เป็นต้นไม้ขึ้นมาในจิตใจเขาคือต้นไม้ของเชื่อที่เกิดจากใจไม่ใช่เกิดจากตัวหนังสือเท่านั้น So what Jesus suggested to this man was something like, you need to go back and grow the seed in your heart again, a seed that truly comes from faith. เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพิสูจน์ได้แนะนำสิ่งเหล่านี้ให้กับผู้ชายคนนี้พิสูจน์ไม่ได้บอกว่าคุณต้องทำบัญญัติอย่างนี้แต่พิสูจน์ว่าให้คุณกลับไปแล้วมาปลูกความเชื่อแล้วความเชื่อนั้นจะนำให้คุณอยู่กับเรา Jesus did not tell this rich young man to go back and follow this commandment in this way, in that way, but Jesus told him to go back and plant again the seed in his heart, and it should spring out from faith. เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผู้ชายคนนี้มาหาพระเยซูเป้าหมายของเขาได้เปลี่ยนไปเพราะแค่พระเยซูได้บอกว่าเขาไปขายสิ่งที่เขามีอยู่ After this man came and met with Jesus, the perspective or the goal in his life changed, because it says that he sold everything that he had. ซึ่งเป้าหมายของผู้ชายคนนี้คือการที่มาเพื่อจะได้มีเส้นทางที่ไปสู่แผ่นดินสวรรค์ที่พระเจ้าได้บอกไว้ The reason why he came to Jesus was because he wants to know the way that God has planned for him to go to heaven. แนวทางหรือว่าตัวอักษรที่เขาจะต้องทำตามนี่คือสิ่งที่เขาต้องการ And he wants to know what exactly are the steps that he has to follow. แต่เขาไม่ได้เข้าใจว่าพระเยซูต้องการให้เขาทำมาจากจิตใจที่มีการเปลี่ยนแปลงมาจากพระเจ้า But what he does not understand is what Jesus requires of him is that all that he has been doing, it should come from a heart that is fully trusting in God. แต่สิ่งหนึ่งที่พระเจ้าได้มองเห็นในจิตใจของผู้ชายคนนี้คือพระเจ้ามองเห็นว่าสิ่งที่เขาขาดแค่ความเชื่อจากใจ But what God saw in this rich young man is that he was just missing something, and that is faith that is truly from his heart. เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าพิสูจน์ได้ตอบคือฉะนั้นเนี่ยท่านก็ในนี้บอกว่าพิสูจน์จะตอบกับเขาว่าถ้าท่านอยากเป็นคนดีอย่างสมบูรณ์จงขายสิ่งที่มีมอบเงินให้กับคนยากจนแล้วและท่านจะมีสมบัติในสวรรค์แล้วจงติดตามเรามาเถิด What Jesus told him was, if thou wilt be perfect, go and sell what thou hast and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven, and come and follow me. เหมือนที่พระคิดได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่ดีมันดีแล้วแต่มันยังต้องเติมอีกนิดหนึ่งจะ perfect What he has been doing was already good, but he's just missing something, and if he fills up that missing part, then he would become perfect. เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเยซูได้บอกว่าให้เขาเนี่ยขายสิ่งที่เขามี So that's why Jesus told him to sell the things that he has. และคำนี้เนี่ยมันถ้าหากเราอ่านในคัมภีร์เราจะถ้าหากเราอ่านเฉยๆเราจะมองเห็นว่าแค่เอาของไปขายแต่ว่าความจริงที่ซูพยายามสื่อกับเราว่าคำว่าขายนี้หมายถึงว่าให้เขาเสียสละสิ่งที่เขามีให้กับคนที่ไม่มี When if we look plainly here, we could just see that Jesus just asked him to go and sell. But what Jesus is trying to say here is not literally go and sell, but to make a sacrifice, to give away something that he has or he loves and give it to someone who is in need. และการที่เสียสละนี่คือเสียสละเวลาของเขา
เสียสละความสามารถของเขาเสียสละทรัพย์สินของเขาให้กับคนที่ยังขาดในการช่วยเหลือคนเหล่านั้นให้เติบโตขึ้นในพระเจ้า And the sacrifices that Jesus called this man to make, our sacrifice is like sacrificing his time, his money, his talent, his influence, in order to serve and minister to those who are in need. นี่คือสิ่งที่พระเยซูต้องการให้ผู้ชายคนนี้ได้มองเห็นในสิ่งที่พระเยซูต้องการ Jesus is trying to let this young man realize the things that he truly requires of him and of us. แต่สิ่งที่ผู้ชายคนนี้ได้มองเห็นคือเขาไม่สามารถที่จะยอมเสียสละในสิ่งที่พระเยซูต้องการให้ได้ But this rich young man saw that he was not able to sacrifice what Jesus taught him to sacrifice. เพราะฉะนั้นถ้าเราดูรูปผู้ชายใส่เสื้อเหลืองเราจะมองเห็นว่าเขายังกอดถุงเงินและสุดท้ายเขาก็ไม่พร้อมที่จะเสียสละทุกอย่างที่อยู่ในกระเป๋าเขาออกไป This rich young man is like the man wearing the yellow shirt. He is still hugging onto that money bag that he has and he's not willing to give it away. ขอให้เราอย่าเป็นเหมือนกับคนใส่เสื้อเหลืองในรูปนี้นะครับ May we not be like him. แต่ขอให้เราเป็นเหมือนกับรูปอีกฝั่งหนึ่ง So may we be like the picture on the other side. ซึ่งเราพร้อมที่จะเอาถุงเงินของเราเอาเวลาของเราเอาความสามารถของเราไว้ข้างหลังและใช้ตัวเราไปในเราจากพระเจ้า This man on the other side is able to sacrifice his time and he is able to give his talents and the influence that he have to go out and serve him. แล้วเมื่อเศรษฐีหนุ่มคนนี้ได้ยินคำตอบที่พระเยซูได้ตอบเขาสุดท้ายเขาก็ได้กลับไปด้วยความเศร้าหมองในพระคัมภีร์ได้บอกว่าความเชื่อของเขาได้ลดลงนะครับได้ลดลงเพราะว่าเขาไม่พร้อมที่ยอมรับในสิ่งที่พระเยซูได้มอบให้เขา After all that this rich young man has heard, he went back and he was very sorrowful. And the Bible also says that his faith decreased because of what Jesus told him to do. คนที่พร้อมที่จะรับใช้พระเจ้าคือคนที่พร้อมที่ยอมเสียสละนะครับไม่ใช่คนที่พร้อมที่จะได้รับ Those who are ready to serve God are those who are ready to make sacrifices, not those who are ready to receive only blessings. เพราะฉะนั้นเศรษฐีหนุ่มคนนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเรา So this rich young man is an example for us. เป็นตัวอย่างในความเชื่อว่าการที่เรามาเชื่อพระเจ้าเราไม่ใช่คาดหวังว่าพระเจ้าจะให้อะไรให้กับเราแต่เราต้องคาดหวังว่าเราจะให้อะไรให้กับพระเจ้าได้ Is an example about faith. When we come to God and we believe and have faith in Him, it's not about believing that God would bless us, but it's about believing that God would help us when we make sacrifices for Him. จากประสบการณ์ของครั้งหนึ่งในขณะที่ผมกำลังนั่งรถกับผู้ปกครองตอนที่อยู่บนภูชีฟ้าแล้วผมได้คุยกับผู้ปกครองถึงเกี่ยวกับไก่ที่เราได้เลี้ยงกันนะครับหมายถึงว่าผู้ปกครองเขาก็เลี้ยงไก่ของเขาผมก็เลี้ยงไก่ของผมได้คุยกับประสบการณ์ของผมในการเลี้ยงไก่แล้วถามกับเกี่ยวกับไก่กับผู้ปกครองคนนี้ I had an experience where I was talking to a church elder when I was back in Pstr.Chachawan, and we were talking about the chickens that we were raising. So the elder, he raised some chicken, and I had some chicken as well. แล้วผมได้บอกว่าผู้ปกครองช่วงนี้เนี่ยข้าวโพดผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีพอที่จะเลี้ยงไก่แล้ว แต่ว่าผมก็สังเกตเห็นว่าเหมือนกับว่าข้าวโพดที่ผมคิดว่าจะไม่พอเนี่ยมันก็ยังพอที่จะเลี้ยงไก่ได้อีก1 เดือน I told him like, oh elder, I think that the corn that I have been planting is not enough to feed my chicken, but it seems to me also like it is enough for 1 more month. ผู้ปกครองก็เลยยิ้มแล้วก็ได้ตอบกับผมว่าอาจารย์เชื่อไหมตั้งแต่ผมเลี้ยงไก่มาประมาณ10 กว่าปีเนี่ยไม่มีครั้งไหนที่ผมจะกังวลว่าผมไม่มีข้าวโพดเลี้ยงไก่เลย And the elder smiled and told me, Pastor, do you believe that for the past 10 years when I've been raising chicken, there was not once where I had to worry that my corn will not be enough to feed the chickens. ผมก็คิดในใจว่าอาจจะถูกเพราะว่าเขาก็ปลูกข้าวโพดของเขาแต่ละปี And I thought in my heart, oh, maybe that's true because he plants corn every year. และสงสัยอาจจะมีเหลือเฟือที่จะเลี้ยงไก่ในเล้าของเขาซึ่งเขาเลี้ยงประมาณเกือบ200 ตัว And probably he has more than enough to feed his 200 over chickens. เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วผู้ปกครองก็ยิ้มแล้วบอกว่าอาจารย์กำลังคิดอะไรอยู่
ในขณะที่เขาสังเกตใบหน้าผมแล้วเขาบอกว่าอาจารย์ผมเชื่อว่าด้วยเราทำในสิ่งที่ดีจากจิตใจของเราให้กับสิ่งที่พระเจ้าได้สร้างพระเจ้าก็จะอวยพรให้กับเรา And he saw my expression and he asked, Pastor, what are you thinking? And he said that I believe and I have faith that if you do good to God's creation, God will take care of you and will bless you. เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อผมฟังนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าเหมือนกับพระเจ้าได้ตรัสผ่านผู้ปกครองคนนี้ให้ผมว่าการที่ผมได้มีหน้าที่ในการดูแลสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างหรือว่าสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่พระเจ้าได้มอบให้อยู่ในหน้าที่ที่ผมได้ดูแลเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้อวยพรผม And through the elder, it made me realize that God has blessed me through these little things that I have and through the things that He created. และทำให้ผมรู้สึกว่าความเชื่อของผมได้เติบโตจากการแค่พูดคุยแค่ไม่กี่คำ And through that simple conversation, it made me feel like my faith was increased. เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยการเติบโตในความเชื่อของเราไม่จำเป็นต้องเป็นเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เราจำไม่มีวันลืมแต่อาจจะเป็นแค่คำพูดแค่หนึ่งคำที่ทำให้เราจะอยู่ใกล้กัน Sometimes we could increase our faith not by a big event that happens in our life. It could be just from a simple conversation or a small event that happened to us, and our faith increases. เพราะฉะนั้นในทุกวันนี้ในโลกแห่งความบาปมีสิ่งล่อลวงเรามากมายเพียงแต่ว่าวันนี้เราจะเลือกยังไงกับชีวิตของเรา In this world of sin, there are many things that are deceiving us. และความเชื่อของเราจะเลือกยังไงเราจะเลือกที่จะรอให้พระเจ้าอวยพรให้กับเราอย่างเดียวไหมหรือว่าเราเลือกที่จะยอมเสียสละกับพระองค์แล้วพระเจ้าจะตอบแทนเราที่ไหน Well, what do we do? What do we choose to do with our faith? Do we just sit here and wait for God's blessing, or are we willing to have faith that when we make sacrifices for Him, He would reward us in the future? ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกท่าน May God bless us all. Amen.